ปัญญาสติกับนามรูปดับเพราะวิญญาณดับข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ข้าพระองค์กราบทูลถามแล้วขอพระองค์จงตรัสบอกธรรมนั้นคือปัญญาและสติกับนามรูปแก่ข้าพระองค์เถิดปัญญาและสติกับนามรูปนั้นจะดับไปในที่ไหนดูก่อนอชิตะท่านถามปัญหานั้นข้อใดเราจะแก้ปัญหาข้อนั้นแก่ท่านนามและรูปย่อมดับไม่เหลือในที่ใดปัญญาและสติกับนามรูปนั้นก็ย่อมดับไปในที่นั้นเพราะความดับไปแห่งวิญญาณแลเห็นโลกมีค่าเท่ากับเศษหญ้าเศษไม้เมื่อเห็นสิ่งทั้งปวงถูกต้องตามเป็นจริงว่าเป็นเพียงการเกิดขึ้นของธรรมชาติล้วนๆว่าเป็นเพียงการสืบเนื่องกันเป็นสายของสิ่งที่มีปัจจัยปรุงต่อๆกันมาล้วนๆแล้วความกลัวย่อมไม่มีเมื่อใดเห็นด้วยปัญญาว่าโลกนี้ไม่มีค่าอะไรมากไปกว่าเศษหญ้าเศษไม้เมื่อนั้นเขาย่อมไม่ปรารถนาสิ่งใดๆนอกจากสิ่งที่ไม่มีการเกิดใหม่อีกต่อไปดังนี้แลหมดกลมหยุดหมุนตัดวงกลมขาดจากกันก็รู้ถึงสภาพแห่งความไม่มีอะไรเป็นที่จำนงหวังตัณหาที่ไหลซ่านเมื่อถูกทำให้แห้งสนิทแล้วก็ไหลไม่ได้วงกลมถูกตัดแล้วก็หมุนไม่ได้อีกต่อไปนั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ละคนดำหรือคนขาวล้วนมีหวังในนิพพานข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปุรณกัสสปะบัญญัติชาติเฉพาะอย่าง6 ชนิดคือชาติดำชาติเขียวชาติแดงชาติเหลืองชาติขาวและชาติขาวสุดข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในการบัญญัติของปุรณกัสสปะนั้นเขาบัญญัติคนฆ่าแพะแกะคนฆ่าสุกรฆ่านกฆ่าเนื้อชาวประมงโจรปล้นโจรฆ่าคนเจ้าหน้าที่เรือนจำหรือคนมีการงานชั้นต่ำอย่างอื่นๆว่าเป็นชาติดำข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปุรณกัสสปะบัญญัติภิกขุพวกกันทกะพฤกษ์หรือพวกกรรมวาสพวกกิริยาวาสอื่นๆว่าเป็นชาติเขียวข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปุรณกัสสปะบัญญัติพวกนิครนมีผ้าผืนเดียวว่าเป็นชาติแดงข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปุรณกัสสปะบัญญัติพวกคฤหัสถ์ผู้นุ่งขาวผู้เป็นสาวกอเจลกะว่าเป็นชาติเหลืองข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปุรณกัสสปะบัญญัติพวกอาชีวกะพวกอาชีวกินีว่าเป็นชาติขาวข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปุรณกัสสปะบัญญัติเจ้าลัทธิชื่อนันทวัชชะกิจจะสังกิจจะและมัคคะลิโคสาละว่าเป็นชาติขาวสุดข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปุรณกัสสปะบัญญัติชาติเฉพาะอย่าง6 ชนิดเหล่านี้แลพระเจ้าข้าอานนท์โลกทั้งปวงยอมรับรู้การบัญญัติอภิชาติ6 ชนิดของปุรณกัสสปะนั้นหรือข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้าอานนท์ถ้าอย่างนั้นมันก็เหมือนกับคนยากจนเข็ญใจไม่มีทรัพย์ติดตัวทั้งไม่ปรารถนาจะได้เนื้อซึ่งต้องใช้ค่าเนื้อตามสัดส่วนเมื่อมีคนมากล่าวว่าบุรุษผู้เจริญเนื้อนี้น่ากินแต่ท่านต้องใช้ค่าเนื้อดังนี้แล้วเขาย่อมปฏิเสธฉันเดียวกับปุรณกัสสปะไม่ได้รับการรับรู้จากสมณพราหมณ์ทั้งหลายแล้วมาบัญญัติอภิชาติ6 ชนิดนี้มีลักษณะเป็นคนโง่คนไม่เฉียบแหลมไม่รู้จักขอบเขตไม่ฉลาดฉันใดก็ฉันนั้นอานนท์เราแหละจะบัญญัติอภิชาติ6 ชนิดเธอจงฟังจงทำในใจให้ดีเราจะกล่าวอานนท์อภิชาติ6 ชนิดเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ในกรณีแห่งอภิชาติ6 ชนิดนี้คือคนบางคนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมดำบางคนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมขาวบางคนมีชาติดำก่อให้เกิดนิพพานอันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาวบางคนมีชาติขาวก่อให้เกิดธรรมดำบางคนมีชาติขาวก่อให้เกิดธรรมขาวบางคนมีชาติขาวก่อให้เกิดนิพพานอันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาวอานนท์คนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมดำเป็นอย่างไรเล่า
อานนท์คนบางคนในกรณีนี้เกิดในตระกูลต่ำคือตระกูลจันทานตระกูลพลานตระกูลจักสารตระกูลทำรสหรือตระกูลเทหยากเยื่อซึ่งเป็นคนยากจนมีข้าวและน้ำน้อยเป็นอยู่ฝืดเคืองมีอาหารและเครื่องนุ่งห่มหาได้โดยยากเขาเป็นผู้มีผิวพรรณซามไม่น่าดูเตี้ยค่อมขี้โรคตาบอดง่อยกระจอกมีตัวตะแคงข้างไม่ค่อยจะมีข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟแต่เขาก็ยังประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตครั้นประพฤติทุจริตแล้วเบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกอย่างนี้แลอานนท์เรียกว่าคนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมดำอานนท์คนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมขาวเป็นอย่างไรเล่าอานนท์คนบางคนในกรณีนี้เกิดในตระกูลต่ำคือตระกูลจันทานตระกูลพลานตระกูลจักสารตระกูลทำรสหรือตระกูลเทหยากเยื่อซึ่งเป็นคนยากจนมีข้าวและน้ำน้อยเป็นอยู่ฝืดเคืองมีอาหารและเครื่องนุ่งห่มหาได้โดยยากเขาเป็นผู้มีผิวพรรณซามไม่น่าดูเตี้ยค่อมขี้โรคตาบอดง่อยกระจอกมีตัวตะแคงข้างไม่ค่อยจะมีข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟแต่เขาประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตคันประพฤติสุจริตแล้วเบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์อย่างนี้แลอานนท์เรียกว่าคนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมขาวอานนท์คนมีชาติดำก่อให้เกิดนิพพานอันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นอย่างไรเล่าอานนท์คนบางคนในกรณีนี้เกิดในตระกูลต่ำคือตระกูลจันทานตระกูลพลานตระกูลจักสารตระกูลทำรสหรือตระกูลเทหยากเยื่อซึ่งเป็นคนยากจนมีข้าวและน้ำน้อยเป็นอยู่ฝืดเคืองมีอาหารและเครื่องนุ่งห่มหาได้โดยยากเขาเป็นผู้มีผิวพรรณซามไม่น่าดูเตี้ยค่อมเขาปลงผมและหนวดครองผ้าย้อมฝาดออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่มีประโยชน์เกี่ยวข้องด้วยเรือนเขานั้นครั้นบวชแล้วอย่างนี้ละนิวรณ์ทั้งห้าอันเป็นเครื่องเศร้าหมองจิตทำปัญญาให้ถอยกำลังได้แล้วมีจิตตั้งมั่นดีในสติปัฏฐานทั้งสี่ยังโพชฌงค์เจ็ดให้เจริญแล้วตามที่เป็นจริงชื่อว่าย่อมก่อให้เกิดนิพพานอันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาวอย่างนี้แลอานนท์เรียกว่าคนมีชาติดำก่อให้เกิดนิพพานอันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาวอานนท์คนมีชาติขาวก่อให้เกิดธรรมดำเป็นอย่างไรเล่าอานนท์คนบางคนในกรณีนี้เกิดในสกุลสูงคือสกุลกษัตริย์มหาศาลสกุลพราหมณ์มหาศาลหรือสกุลคหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากมีทองและเงินพอตัวมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์พอตัวมีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัวเขามีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใสประกอบด้วยความเกลี้ยงเกลาแห่งผิวพรรณอย่างยิ่งร่ำรวยด้วยข้าวด้วยน้ำเครื่องนุ่งห่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟแต่เขาประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตครั้นประพฤติทุจริตแล้วเบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกอย่างนี้แลอานนท์เรียกว่าคนมีชาติขาวก่อให้เกิดธรรมดำอานนท์คนมีชาติขาวก่อให้เกิดธรรมขาวเป็นอย่างไรเล่าอานนท์คนบางคนในกรณีนี้เกิดในสกุลสูงคือสกุลกษัตริย์มหาศาลสกุลพราหมณ์มหาศาลหรือสกุลคหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากมีทองและเงินพอตัวมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์พอตัวมีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัวเขามีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใสป
ประกอบด้วยความเกลี้ยงเกลาแห่งผิวพรรณอย่างยิ่งร่ำรวยด้วยข้าวด้วยน้ำเครื่องนุ่งห่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟเขาประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตครั้นประพฤติสุจริตแล้วเบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์อย่างนี้แลอานนท์เรียกว่าคนมีชาติขาวก่อให้เกิดธรรมขาวอานนท์คนชาติขาวก่อให้เกิดนิพพานอันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นอย่างไรเล่าอานนท์คนบางคนในกรณีนี้เกิดในสกุลสูงคือสกุลกษัตริย์มหาศาลสกุลพราหมณ์มหาศาลหรือสกุลคหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากมีทองและเงินพอตัวมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์พอตัวมีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัวเขามีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใสประกอบด้วยความเกลี้ยงเกลาแห่งผิวพรรณอย่างยิ่งร่ำรวยด้วยข้าวด้วยน้ำเครื่องนุ่งห่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟเขาปลงผมและหนวดครองผ้ากาสายะออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่มีประโยชน์เกี่ยวข้องด้วยเรือนเขานั้นครั้นบวชแล้วอย่างนี้ละนิวรณ์ทั้งห้าอันเป็นเครื่องเศร้าหมองใจทำปัญญาให้ถอยกำลังได้แล้วมีจิตตั้งมั่นดีในสติปัฏฐานทั้งสี่ยังโพชฌงค์เจ็ดให้เจริญแล้วตามที่เป็นจริงชื่อว่าย่อมก่อให้เกิดนิพพานอันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาวอย่างนี้แลอานนท์เรียกว่าคนมีชาติขาวก่อให้เกิดนิพพานอันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาวอานนท์เหล่านี้แลอภิชาติ6 ชนิดวิมุตติไม่มีความต่างกันตามวรรณะของผู้ปฏิบัติข้าแต่พระองค์ผู้เจริญวรรณะ4เหล่านี้คือกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรมีอยู่ถ้าชนในแต่ละวรรณะเหล่านั้นประกอบด้วยองค์แห่งผู้ควรประกอบความเพียร5เหล่านี้แล้วข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความผิดแปลกแตกต่างกันแห่งชนเหล่านั้นจะพึงมีอยู่ในกรณีนี้อีกหรือมหาราชในกรณีนี้ตถาคตกล่าวแต่ความแตกต่างกันแห่งความเพียรของชนเหล่านั้นมหาราชเปรียบเหมือนคู่แห่งช้างที่ควรฝึกคู่แห่งม้าที่ควรฝึกหรือคู่แห่งโคที่ควรฝึกก็ดีที่เขาฝึกดีแล้วแนะนำดีแล้วและคู่แห่งช้างที่ควรฝึกคู่แห่งม้าที่ควรฝึกหรือคู่แห่งโคที่ควรฝึกก็ดีที่เขาไม่ได้ฝึกไม่ได้แนะนำก็มีอยู่มหาราชมหาบพิตรจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรคู่แห่งสัตว์ที่ฝึกดีแล้วนั้นจะพึงถึงซึ่งการณะแห่งสัตว์ที่ฝึกแล้วพึงบรรลุถึงซึ่งภูมิแห่งสัตว์ที่ฝึกแล้วมิใช่หรือข้อนั้นเป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้าส่วนคู่แห่งสัตว์เหล่าใดที่ไม่ถูกฝึกไม่ถูกแนะนำสัตว์เหล่านั้นจะพึงถึงซึ่งการณะแห่งสัตว์ที่ฝึกแล้วพึงบรรลุถึงซึ่งภูมิแห่งสัตว์ที่ฝึกแล้วเช่นเดียวกับคู่แห่งสัตว์ที่ฝึกดีแล้วแนะนำดีแล้วเหล่าโน้นแลหรือข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้ามหาราชผลอันใดที่ผู้มีศรัทธามีอาพาธน้อยไม่โอ้อวดไม่มีมายาปรารภความเพียรมีปัญญาจะพึงบรรลุได้นั้นผู้ที่ไม่มีศรัทธามีอาพาธมากโอ้อวดมีมายาขี้เกียจไร้ปัญญาจักบรรลุซึ่งผลอย่างเดียวกันนั้นได้หนอข้อนั้นไม่เป็นฐานะที่มีได้ฉันใดก็ฉันนั้นข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างมีเหตุพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างมีผลข้าแต่พระองค์ผู้เจริญวรรณะ4เหล่านี้คือกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรมีอยู่ถ้าชนในแต่ละวรรณะเหล่านั้นประกอบด้วยองค์แห่งผู้มีความเพียร5เหล่านี้แล้วและเป็นผู้มีความเพียรโดยชอบอยู่แล้วยังจะมีความผิดแปลกแตกต่างกันแห่งชนเหล่านั้นในกรณีนี้อยู่อีกหรือมหาราชในกรณีนี้ตถาคตไม่กล่าวความแตกต่างไรๆในระหว่างชนเหล่านั้นเลยในเมื่อกล่าวเปรียบเทียบกันถึงวิมุตติกับวิมุตติมหาราชเปรียบเหมือนบุรุษ
ถือเอาดุ้นไม้สาระแห้งมาแล้วทำไฟให้เกิดขึ้นทำเตโชธาตุให้เกิดขึ้นปรากฏและบุรุษอีกคนหนึ่งถือเอาดุ้นไม้มะม่วงแห้งมาแล้วทำไฟให้เกิดขึ้นทำเตโชธาตุให้ปรากฏและหรือบุรุษอีกคนหนึ่งถือเอาดุ้นไม้มะเดื่อมาแล้วทำไฟให้เกิดขึ้นทำเตโชธาตุให้ปรากฏมหาราชมหาบพิตรจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรความต่างกันใดๆของไฟเหล่านั้นที่เกิดจากไม้ต่างๆกันจะพึงมีแลหรือเมื่อเปรียบกันซึ่งเปลวด้วยเปลวซึ่งสีด้วยสีซึ่งแสงด้วยแสงข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้ามหาราชข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันเดชอันวิริยะนิรมิตขึ้นอันประธานกระทำให้เกิดขึ้นใดๆมีอยู่ตถาคตไม่กล่าวความแตกต่างไรๆในเดชนั้นเมื่อกล่าวเทียบกันถึงวิมุตติกับวิมุตติดังนี้อริยโลกุตรธรรมสำหรับคนทุกคนทุกวรรณะพระโคดมผู้เจริญพราหมณ์ทั้งหลายย่อมบัญญัติทรัพย์4ประการคือบัญญัติทรัพย์ประจำตัวของพราหมณ์บัญญัติทรัพย์ประจำตัวของกษัตริย์บัญญัติทรัพย์ประจำตัวของแพทย์บัญญัติทรัพย์ประจำตัวของสูตรพระโคดมผู้เจริญในทรัพย์4ประการนั้นพวกพราหมณ์บัญญัติการภิกขาจารว่าเป็นทรัพย์ประจำตัวของพวกพราหมณ์ถ้าพวกพราหมณ์ดูหมิ่นการภิกขาจารซึ่งเป็นทรัพย์ประจำตัวของตนเสียไปทำกิจนอกหน้าที่ของตนเขาก็จะเป็นเหมือนเด็กเลี้ยงวัวเที่ยวขโมยของผู้อื่นอยู่พระโคดมผู้เจริญนี่แหละพวกพราหมณ์บัญญัติทรัพย์ประจำตัวสำหรับพราหมณ์พระโคดมผู้เจริญในทรัพย์4ประการนั้นพวกพราหมณ์บัญญัติคันศรและกรรมแห่งลูกศรว่าเป็นทรัพย์ประจำตัวของพวกกษัตริย์ถ้าพวกกษัตริย์หมิ่นคันศรและกรรมแห่งลูกศรซึ่งเป็นทรัพย์ประจำตัวของตนเสียไปทำกิจนอกหน้าที่ของตนเขาก็จะเป็นเหมือนเด็กเลี้ยงวัวเที่ยวขโมยของผู้อื่นอยู่พระโคดมผู้เจริญนี่แหละพวกพราหมณ์บัญญัติทรัพย์ประจำตัวสำหรับกษัตริย์พระโคดมผู้เจริญในทรัพย์4ประการนั้นพวกพราหมณ์บัญญัติกสิกรรมและโครัคกรรมว่าเป็นทรัพย์ประจำตัวของพวกแพทย์ถ้าพวกแพทย์ดูหมิ่นกสิกรรมและโครัคกรรมซึ่งเป็นทรัพย์ประจำตัวของตนเสียไปทำกิจนอกหน้าที่ของตนเขาก็จะเป็นเหมือนเด็กเลี้ยงวัวเที่ยวขโมยของผู้อื่นอยู่พระโคดมผู้เจริญนี่แหละพวกพราหมณ์บัญญัติทรัพย์ประจำตัวสำหรับแพทย์พระโคดมผู้เจริญในทรัพย์4ประการนั้นพวกพราหมณ์บัญญัติเคียวและไม้คานว่าเป็นทรัพย์ประจำตัวของพวกสูตรถ้าพวกสูตรดูหมิ่นเคียวและไม้คานซึ่งเป็นทรัพย์ประจำตัวของตนเสียไปทำกิจนอกหน้าที่ของตนเขาก็จะเป็นเหมือนเด็กเลี้ยงวัวเที่ยวขโมยของผู้อื่นอยู่พระโคดมผู้เจริญนี่แหละพวกพราหมณ์บัญญัติทรัพย์ประจำตัวสำหรับสูตรพวกพราหมณ์บัญญัติทรัพย์4ประการเหล่านี้ในกรณีนี้พระโคดมผู้เจริญกล่าวอย่างไรพราหมณ์โลกทั้งปวงยอมรับรู้การบัญญัติเช่นนั้นของพราหมณ์ทั้งหลายว่าคนทั้งหลายจงบัญญัติทรัพย์ทั้ง4อย่างเหล่านี้เถอะดังนี้หรือข้อนั้นหามิได้พระโคดมผู้เจริญพราหมณ์ข้อนี้เปรียบเหมือนคนยากจนเข็ญใจไร้ทรัพย์มีอยู่คนพวกหนึ่งแขวนเนื้อแสดงแก่เขาผู้ไม่ปรารถนาโดยกล่าวว่าบุรุษผู้เจริญเนื้อนี้น่ากินแต่ต้องใช้มูลค่าดังนี้ฉันใดพราหมณ์เอ่ยพราหมณ์ทั้งหลายไม่ได้รับการรับรู้ของสมณพราหมณ์ทั้งหลายแล้วก็มาบัญญัติทรัพย์ทั้งหลาย4เหล่านั้นก็ฉันนั้นพราหมณ์เราบัญญัติโลกุตระธรรมอันประเสริฐว่าเป็นทรัพย์ประจำตัวสำหรับคนนิเทศ10ว่าด้วยธรรมเป็นที่ดับแห่งตัณหาจบ